นดูสะพานเลยอันนี้ห้างห้วยวังนองช่วงด้านหน้าน้ำขึ้นเยอะมากสะพานท่วมคล้ายๆกับปี62เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งด้านโน้นจะเหมือนเป็นทะเลสาบเลยนะน้ำกำลังมาปีนี้น่ากลัวรอน้ำที่จะเข้ามาอีกทีนี้อันนี้อยู่ฝั่งห้วยวังนองอีกแล้วมาดูน้ำขึ้นเยอะมากเมื่อคืนพายุเข้าเมื่อวานยังไม่ถึงนี่เลยนะยังต่ำกว่านี่อยู่ดูจากสะพานโอ้สะพานตรงนี้มองไม่เห็นขึ้นรอน้ำจากที่อื่นอีกน้ำจากที่อื่นยังไม่มานะเนี่ยนี่พายุเพิ่งไปจังหวัดไหนไม่รู้น้ำก็จะไหลกลับมาทีนี้เดี๋ยวจะไปดูอีกตรงนึงเดี๋ยวจะไปดูด้านตรงนู้นด้านนู้นก็ท่วมเลยเนาะน้ำแรงมากไม่ใช่ที่ตักน้ำนะเนี่ยได้ปลาเยอะไหมน่ะนะสนุกสนานหันษาน้ำขึ้นเยอะมากยังไม่ได้ไปถ่ายอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะตลาดใหญ่อ่ะเนาะเขาบอกว่าวัดหลวงเนี่ยขึ้นละโอเควันนี้ถ่ายแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า